เรื่องแย่ๆมันมักจะเริ่มจากวันธรรมดาแบบวันเนี้ยเสียงพัดลมเก่าๆหมุนครางอยู่มุมของห้องเรียนแสงแดดลอดผ่านหน้าต่างบานไม้เก่าๆสาดลงมาบนโต๊ะไม้ที่เต็มไปด้วยรอยขีดข่วนที่ใครก็ไม่สนใจที่จะลบเฮ้ยเซโตะได้ยินข่าวยังโชตะกระซิบกระซาบขณะที่ครูพยายามเขียนสูตรคณิตศาสตร์บนกระดานอย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยข่าวอะไรผมตอบเสียงเบื่อๆสายตายังคงมองเหม่อไว้นอกหน้าต่าง อเมริกาไง อเมริกาถูกโจมตี ข่าวด่วนเลยนะ เห็นว่าร้ายแรงมากด้วย โชตะกระซิบกระซาบ เสียงตื่นเต้นราวกับว่ามันเป็นเรื่องใหญ่ที่ควรจะทำให้ผมต้องตกใจได้ ผมเลิกคิ้วนิดๆ มันก็คงข่าวลวงกันนะไอ้ข่าวพวกนี้มันก็ชอบสร้างกระแสให้คนตื่นตูมอยู่แล้ว พูดจบก็หันไปมองนาฬิกา คิดในใจว่าช่วงบ่ายจะโดดเรียนเลยดีไหม หรือจะไปนั่งเล่นที่สวนข้างโรงเรียน หรือจะแอบไปนั่งที่ด่านฟ้าเหมือนทุกที แต่แล้วสายตาผมก็ไปสะดุดกับบางสิ่งบางอย่าง นักเรียนหญิงคนหนึ่งเดินเข้ามาในโรงเรียน เธอเดินอย่างนิ่งเฉย ยังกับว่าไม่สนใจอะไรเลยรอบข้าง ไม่มีกระเป๋า ไม่มีหนังสือ ไม่มีอะไรในมือเลยสักอย่าง ใบหน้าของเธอเรียบเฉยจนน่าประหลาด เหมือนรูปปั้นที่ถูกเคลื่อนย้ายมาโดยไม่ตั้งใจ ไม่มีวี่แววความวิตกกังวลหรือรีบร้อน มันไม่เหมือนคนที่กำลังมาสาย ผมแค่หัวเราะในใจนะสวยแล้วเธอเอ้ยเพราะยามเฝ้าประตูในวันนี้คือไอ้ครูโอตะไอ้ครูจอมบ้าพลังบ้าอำนาจที่ไม่มีอะไรทำนอกจากจะจับผิดนักเรียนที่มาสายยังก็เป็นภารกิจระดับชาติผมมองเธอเดินตรงมาข้างหน้าหาไอ้ครูโอตะแต่เธอกลับไม่ตอบโต้หรือแสดงท่าทีใดๆแม้ว่าไอ้ครูโอตะจะตะโกนดุด่าด้วยเสียงดังลั่นราวกับว่าพยายามบังคับให้เธอแสดงปฏิกิริยาบางอย่างเธอก็ยังคงยืนนิ่งเฉยไม่แม้แต่จะกระพริบตาเหมือนคนที่ไม่รับรู้ถึงสิ่งที่จะเกิดขึ้นรอบตัวโชตะยังคงพร่ำถึงเขาเรื่องการโจมตีแต่ตอนนี้ผมไม่ได้ฟังแล้วไม่ใช่เพราะข่าวนั้นไม่สำคัญแต่เพราะอะไรบางอย่างในอากาศมันเริ่มไม่ปกติและนั่นก็คือจุดเริ่มต้นของเรื่องแย่ๆที่ผมไม่รู้ตัวเลยว่ามันกำลังจะเกิดขึ้นทันใดนั้นเองหัวของครูโอตะระเบิดต่อหน้าต่อตาผมเลือดกระจายเต็มพื้นร่างของเขาล้มลงอย่างไร้ชีวิตผมอ้าปากค้างขยี้ตาเพื่อให้แน่ใจว่ามันไม่ใช่ภาพหลอนผมหันไปมองทุกคนยังคงตั้งใจเรียนเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นผมหันกลับมามองนักเรียนหญิงคนนั้นเธอยังคงเดินอย่างนิ่งเฉยแต่ครั้งนี้เธอกระโดดไปยังห้องเรียนห้องข้างๆบนชั้น4ที่ผมนั่งอยู่เสียงร้องกรีดดังขึ้นนักเรียนห้องข้างๆเริ่มวิ่งหนีตายความโกลาหลเกิดขึ้นทันทีพวกเขาวิ่งหนีอย่างไม่คิดชีวิตราวกับว่ามันมีสิ่งน่าสะพรึงกลัวบางอย่างกำลังตามล่าผมมองออกไปนอกหน้าต่างเห็นเด็กผู้หญิงคนนั้นเดินตามพวกเขาอย่างช้าๆเสื้อของเธอชุ่มไปด้วยเลือดแต่ใบหน้ายังคงนิ่งเฉยไม่แสดงความรู้สึกใดๆไม่นานเธอก็มาหยุดอยู่หน้าห้องเรียนของผมครูคณิตศาสตร์ของเราก็กล้ากลัวเปิดประตูออกไปเผชิญหน้าแต่ก่อนที่จะได้ทันพูดอะไรเธอก็เอ่ยเพียงคำเดียวด้วยเสียงเย็นชากลายพันธุ์และพริบตาเดียวร่างของครูคณิตศาสตร์ก็ถูกฉีกขาดครึ่งเลือดสาดกระเซ็นไปเต็มพื้นเสียงกรีดร้องดังลั่นห้องความโกลาหลแบบเดียวกันกับห้องข้างๆปะทุขึ้นทันทีผมกับโชตะไม่รอช้ารีบวิ่งไปที่ตู้ล็อกเกอร์แล้วแอบเข้าไปซ่อนหัวใจเต้นระรัวอย่างบ้าคลั่งเสียงความวุ่นวายข้างนอกยังคงดังก้องผมไม่รู้ว่ามันจะจบลงเมื่อไรหรือว่ามันจะจบลงหรือไม่เฮ้ยเซโตะแค่ว่ามันจบยังวะเสียงกระซิบแผ่วเบาของโชตะดังขึ้นในความเงียบเฮ้ยมึงเงียบสิวะเดี๋ยวแม่งมันก็ได้ยินหรอกผมกระซิบกับน้ำเสียงเต็มไปด้วยความหวาดระแวงผมค่อยๆเปิดประตูล็อกเกอร์อย่างระมัดระวัง
ภาพที่เห็นมันทำให้หัวใจผมแทบจะหยุดเต้นทุกคนในห้องเรียนตอนนี้ตายหมดเลือดกระจายเกลื่อนพื้นยกเว้นเพียงนักเรียนหญิงคนนั้นที่ตอนนี้เลือดท่วมตัวเธอมากกว่าเดิมเธอกำลังค่อยๆเดินออกไปจากห้องอย่างไม่รีบเร่งผมรอจนเธอเดินออกไปจากห้องแล้วจึงส่งสัญญาณให้โชตะออกมาจากที่ซ่อนแต่ก่อนที่เราจะได้พูดอะไรกันก็มีเสียงแผ่วเบาของประตูล็อกเกอร์ฝั่งตรงข้ามดังขึ้นมันคือฮานะหัวหน้าห้องกับอายะเพื่อนร่วมห้องที่ผมแอบหลงรักมานานแต่ไม่กล้าคุยด้วยสองคนนี้ค่อยๆโผล่ออกมาจากที่ซ่อนสีหน้าของพวกเขาเต็มไปด้วยความหวาดกลัวไม่ต่างจะไปจากผมหัวใจของผมเต้นแรงกว่าเดิมไม่ใช่เพราะความกลัวแต่เพราะผมไม่เคยคิดว่าจะได้อยู่ใกล้อายะแบบนี้ในสถานการณ์แบบนี้เราต้องค่อยๆออกไปจากที่นี่ย่องออกไปในทางฝั่งตรงข้ามกับนักเรียนหญิงคนนั้นที่เดินไปฮานะส่งเสียงกระซิบสมกับความเป็นหัวหน้าห้องผมมองศพเพื่อนร่วมห้องที่นอนเกลื่อนกลาดความรู้สึกแปลกประหลาดก่อตัวขึ้นในหัวใจผมโชคดีแค่ไหนที่รอดมาได้และยังมีอายะที่รอดมาได้ด้วยอายะสะอื้นเบาๆน้ำตาไหลอาบแก้มทุกคนตายหมดฮานะเดินเข้าไปปลอบเธอแตะแขนอายะเบาๆแล้วหันมาสั่งผมกับโชตะไปตรวจดูว่ามีใครรอดชีวิตอีกไหมเราต้องแน่ใจผมกับโชตะเดินไปท่ามกลางซากศพความหดหู่กัดกินจิตใจทุกย่างก้าวและหลังจากตรวจดูทุกซอกทุกมุมผลสรุปก็ชัดเจนคือไม่มีใครรอดแต่ทันใดนั้นร่างหนึ่งก็ขยับเพื่อนคนหนึ่งของเรายูกิลุกขึ้นมาท่ามกลางกองซากศพโชตะรีบวิ่งเข้าไปช่วยประคองขอบคุณพระเจ้ายูกิฉันคิดว่าแกตายไปแล้วซะอีกแต่ผมรู้สึกแปลกๆหัวของยูกิมันแบะออกไปสองซี่ขนาดนั้นมันจะรอดชีวิตได้ยังไงก่อนที่ผมจะทันเตือนโชตะยูกิก็หันพุ่งมาหาเขาอย่างรุนแรงและดุร้ายผมรีบวิ่งไปช่วยกระชากโชตะออกมาอย่างหวุดหวิดก่อนที่ฟันของยูกิจะฝังลงบนคอของเพื่อนผมระวังเพื่อนคนอื่นก็กำลังลุกขึ้นมารีบหนีไปเร็วฮานะตะโกนเตือนผมหันกลับไปเห็นร่างเพื่อนร่วมห้องหลายคนกำลังขยับลุกขึ้นจากกองเลือดด้วยดวงตาที่ว่างเปล่าเต็มไปด้วยความกระหายเราไม่รอช้ารีบวิ่งออกไปนอกห้องอย่างรวดเร็วก่อนที่ร่างพวกนั้นจะเข้ามาโจมตีและสิ่งหนึ่งที่เห็นชัดมันไม่มีใครรอดชีวิตออกจากห้องนั้นนอกจากพวกเราวิ่งไปยังทิศทางตรงกันข้ามกับนักเรียนหญิงปริศนาตามแผนของฮานะหัวใจเต้นรัวทุกย่างก้าวเสียงฝีเท้าของซอมบี้ไล่ตามเราใกล้ขึ้นเรื่อยๆและจู่ๆอายะก็สะดุดล้มผมหันกลับไปโดยไม่ลังเลรีบคว้าแขนของเธอลากขึ้นมาก่อนที่เพื่อนซอมบี้ของเราจะเข้ามาโจมตีเราไม่หยุดวิ่งจนกระทั่งมาถึงโรงยิมของโรงเรียนตอนนี้ประตูมันถูกปิดแล้วก็ล็อกไว้แต่พวกเราก็พยายามหาทางเข้าอย่างเต็มที่จนในที่สุดเราก็เข้ามาข้างในได้อายะหอบหายใจหนักเธอซุดตัวลงข้างๆผมมือสั่นเล็กน้อยขณะที่พยายามตั้งสติขอบคุณเธอพึมพำเสียงแผ่วเบาน้ำตาไหลเงียบๆอาบแก้มไม่รู้ว่าเป็นเพราะความกลัวหรือความสิ้นหวังผมไม่พูดอะไรพยักหน้าเบาๆและมองไปรอบๆที่ซึ่งเคยเป็นโรงยิมของโรงเรียนแต่ตอนนี้กลับเหมือนหลุมฝังศพขนาดใหญ่นี่มันไม่จริงใช่ไหมอายะกระซิบพวกเรากำลังอยู่ในฝันร้ายใช่ไหมผมอยากจะพูดปลอบเธอแต่ผมเองก็ไม่แน่ใจว่ามันไม่ใช่ฝันร้ายจริงๆความเงียบโรยตัวอยู่ระหว่างเราก่อนที่อายะจะพึมพำเบาๆเรากับพูดกับตัวเองฉันไม่อยากตายน้ำเสียงของเธอสั่นเครือผมรู้สึกได้ถึงมือเธอที่เอื้อมมาจับแขนเสื้อผมอย่างแน่วแน่เรากับกลัวว่าถ้าปล่อยมือไปเธอจะถูกกลืนไปกับความมืดที่อยู่รอบตัวผมกัดฟันแน่นเราจะรอดผมบอกเธอแม้ว่าตัวเองยังไม่แน่ใจเลยก็ตามอายะเงยหน้าขึ้นมามองผมด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความหวังจางๆก่อนที่จะพยักหน้าเบาๆ
เสียงหัวเราะแผ่วเบาของโชตะดังขึ้นบ้าเอ้ยนี่มึงยังกับหนังเอาชีวิตรอดแน่เขาพยายามทำให้สถานการณ์ดูเบาลงแต่เสียงของเขาก็เต็มไปด้วยความเหนื่อยล้าไม่มีใครหัวเราะตามและไม่มีใครกล้าแม้แต่จะขยับตัวเร็วเกินไปราวกับว่าเสียงของเราจะไปปลุกอะไรบางอย่างที่ซ่อนในความมืดให้ตื่นขึ้นมาแต่แล้วเสียงกรีดร้องด้วยความเจ็บปวดของอายะก็ดังขึ้นเธอถูกซอมบี้ตัวหนึ่งโจมตีอย่างไม่ทันตั้งตัวร่างของเธอถูกฉีกขาดครึ่งต่อหน้าต่อตาผมโลกของผมตอนนี้มันเหมือนหยุดนิ่งทุกเสียงหายไปเหลือเพียงเสียงหัวใจที่แตกสลายเนี่ยผมกำลังจะวิ่งไปหาอายะเพื่อช่วยแต่โชตะคว้าแขนผมไว้มันสายไปแล้วเซโตะเสียงของเขาสั่นสะท้านเต็มไปด้วยความเจ็บปวดและความจริงที่ผมยังไม่อยากยอมรับฮานะไม่เสียเวลาแม้แต่วินาทีเดียวเธอสั่งเสียงแข็งหนีไปที่ป่าหลังโรงเรียนเราต้องรอดก่อนเราได้วิ่งออกจากโรงยิมเสียงกรีดร้องและฉากน้องเลือดตามหลังเรามาผมหันไปมองข้างหลังอีกทีนึงแต่อายะไม่อยู่ที่นั่นแล้วเราวิ่งไปเรื่อยๆจนถึงป่าหลังโรงเรียนหัวใจเต้นรัวร่างกายเหนื่อยหอบแต่เราก็ยังมีชีวิตอยู่ฮานะหายใจลึกๆก่อนจะพูดเราต้องโทรแจ้งตำรวจเธอหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาแต่ว่ามันไม่มีสัญญาณขณะที่เรากำลังสิ้นหวังเราเจอรุ่นน้องอีก2 คนมิกิกับฮิดะทั้ง2 คนอยู่ในสภาพอิดโรยและเต็มไปด้วยคราบเลือดพวกเขาน่าจะเป็นแฟนกันเพราะว่าจับมือกันแน่วแน่แต่ท่าทางดูหวาดกลัวฮานะไม่เสียเวลาในการตัดสินใจเราจะไปแอบในศาลเจ้าร้างกลางป่าแล้วก็รอจนกว่าจะมีสัญญาณโทรศัพท์หรือมีอะไรสักอย่างที่บอกว่าเราปลอดภัยแล้วเราถึงจะออกมาพวกเราทั้งหมดเดินลึกเข้าไปในป่าจนกระทั่งถึงศาลเจ้าร้างมันดูเก่าและถูกทิ้งร้างมานานแต่ตอนนี้มันน่าจะเป็นสถานที่ที่ปลอดภัยที่สุดที่เราหาได้ฮานะเริ่มสั่งการอย่างเด็ดขาดทุกคนเอาอาหารแล้วก็น้ำที่ติดตัวมาเราต้องวางแผนกันปันส่วนเพราะว่าเราไม่รู้ว่าเราต้องอยู่ที่นี่อีกนานแค่ไหนเราเริ่มนั่งล้อมวงกันท่ามกลางความเงียบสงัดของป่าแต่ในใจผมก็ยังเต็มไปด้วยเสียงกรีดร้องของอายะและความเจ็บปวดที่ไม่มีวันลืมเลือนเวลาผ่านไป2 วันอาหารและน้ำของเราไม่เหลืออีกแล้วความหิวโหยกัดกินจิตใจและร่างกายฮานะตัดสินใจว่าเราต้องออกเดินทางเข้าเมืองแต่พวกเราจะไม่ไปทางโรงเรียนอีกเพราะมันเสี่ยงเกินไปเธอเสนอให้ไปอีกเส้นทางหนึ่งที่ถึงแม้จะอ้อมกว่าแต่ก็น่าจะปลอดภัยกว่าเหมือนกันเรามุ่งหน้าเข้าสู่เมืองความหวังที่จางหายไปในวันที่ผ่านมาเริ่มกลับมาเล็กน้อยเพราะว่าเราเจอเจ้าหน้าที่ตำรวจมิกิร้องด้วยความดีใจวิ่งเข้าไปหาเขาอย่างไม่ลังเลช่วยพวกเราด้วยค่ะแต่เสียงที่ตอบกลับมามันเป็นเพียงคำเดียวกลายพันธุ์ร่างของตำรวจคนนั้นไม่ได้ต่างอะไรกับเพื่อนซอมบี้ของเราเขาโจมตีมิกิทันทีโดยไม่ให้เธอตั้งตัวหัวของเธอขาดกระเด็นลงพื้นเลือดสาดกระจายไปทุกทิศทางท่ามกลางความตกใจของทุกคนฮิดะกรีดร้องด้วยความโกรธเขาวิ่งไปหาเจ้าหน้าที่ซอมบี้คนนั้นกำหมัดแน่นหวังจะแก้แค้นให้แฟนสาวของเขาแต่กลับกลายเป็นว่าเขาก็เพียงวิ่งไปให้มันฆ่าร่างของเขาถูกฉีกขาดราวกับเศษผ้าฮานะตะโกนเสียงดังหนีเร็วเราต้องหนีแต่มันจะหนีไปทางไหนได้ล่ะเพราะทุกเส้นทางมันก็เต็มไปด้วยซอมบี้ที่วิ่งมาหาเราและทันใดนั้นเองเสียงตะโกนก็ดังขึ้นเฮ้ยพวกเธอมาทางนี้ชายในเครื่องแบบตำรวจอีกคนหนึ่งโผล่มาจากตึกใกล้ๆเขาเปิดประตูกรงเหล็กและกวักมือเรียกเราเข้าไปเราไม่ลังเลรีบตามเสียงนั้นไปแต่ทุกก้าวมันเต็มไปด้วยความหวาดกลัวและเมื่อทุกคนวิ่งเข้าไปข้างในเสียงประตูเหล็กปิดดังปังอย่างรวดเร็วตามหลังเรามาและตามมาด้วยเสียงเคาะประตูแรงๆของเหล่าซอมบี้นับ10ที่วิ่งตามเรามาเราเหลือกันไม่กี่คนหอบหายใจด้วยความเหนื่อยล้าและความหวาดกลัวความเงียบในกรงเหล็กนั้นกดทับหัวใจของทุกคนอย่างหนักหน่วงฉันไม่คิดว่า
จะมีคนรอดชีวิตอยู่ตำรวจคนนั้นพูดขึ้นขณะที่พาเราเข้าไปในที่หลบซ่อนเขาหยุดเดินและหันกลับมามองพวกเราดวงตาเต็มไปด้วยบางอย่างที่ผมไม่สามารถอธิบายได้เขาเริ่มเล่าขณะที่พาพวกเราเดินเข้าไปทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วมากมันมีชายปริศนาเข้ามาที่สถานีตำรวจและพวกเราทุกคนก็ตายกันหมดมันเร็วมากจนไม่ได้ตั้งตัวอาวุธปืนก็ไม่สามารถทำอะไรมันได้และฉันเป็นคนเดียวที่รอดชีวิตนี้มาฉันดีใจมากที่เจอคนรอดชีวิตเหมือนกันน้ำเสียงของเขาเปลี่ยนไปเล็กน้อยขณะที่เขาหยุดเดินอีกครั้งหนึ่งแล้วหันหน้ากลับมามองพวกเราอย่างเยือกเย็นเพราะทุกคนตายกันหมดแล้วและนั่นแปลว่าฉันจะทำอะไรก็ได้กับคนที่เหลืออยู่เขาพูดจบแล้วก็หยิบปืนออกมาจากซองยกขึ้นแล้วก็เล็งมาทางพวกเราความเย็นเยือกแผ่ซ่านไปทั่วร่างของผมทันทีเขาโยนเชือกมาให้ฮานะพร้อมกับออกคำสั่งเสียงเข้มมัดอีก2 คนนั้นไว้แล้วก็มัดแน่นๆด้วยฮานะมองมาทางผมแล้วก็โชตะด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความลังเลแต่เธอก็จำใจต้องทำตามคำสั่งเธอก็ค่อยมัดมือผมแล้วก็โชตะขณะนั้นเสียงหัวใจของผมเต้นรัวยังกับว่ามันจะระเบิดออกมานั่นพอหรือยังชายคนนั้นถามด้วยเสียงเย็นชาฮานะพยักหน้าเบาๆแต่เขาไม่พอใจทดสอบให้ฉันเห็นสิว่ามันแน่นจริงหรือเปล่าอย่าให้ฉันต้องทำเองฮานะกัดฟันแน่นก่อนที่จะดึงเชือกให้แน่นขึ้นอีกจนผมรู้สึกเจ็บเสียงหายใจของพวกเราดังแผ่วเบาในความเงียบที่เต็มไปด้วยความตึงเครียดและก็ความหวาดกลัวที่มันกดทับจนพวกเราแทบจะทนไม่ไหวเอาล่ะอีหนูต่อไปถอดชุดนั้นออกซะช้าๆนะเขาสั่งฮานะพร้อมกับชี้ปืนมาทางเธอตอนนี้ฮานะน้ำตาคลอเบ้าเธออยู่ในสภาพกึ่งเปลือยเธอพยายามเก็บซ่อนความหวาดกลัวแต่ผมเห็นชัดเจนว่ามันอยู่ในตาของเธอถอดให้หมดสิเขาสั่งพร้อมทั้งกดปืนลงมาที่หัวของโชตะหรือว่าจะให้ฉันยิงมันก่อนโชตะตะโกนห้ามอย่าทำตามนะฮานะอย่าแต่ชายคนนั้นไม่รอให้เขาพูดจบเขาเอาปืนมาตบหน้าโชตะอย่างแรงจนเลือดไหลกระเด็นออกจากทางมุมปากแล้วก็เหยียบไปที่หน้าโชตะอย่างเต็มเท้าเสียงร้องด้วยความเจ็บปวดของเพื่อนผมมันทำให้เลือดในกายผมเดือดพล่านแน่จริงก็แก้มัดพวกเราสิวะแล้วก็มาสู้กันตัวต่อตัวแบบลูกผู้ชายผมตะโกนท้าทายเสียงเต็มไปด้วยความโกรธและความสิ้นหวังแกก็โง่สิวะผู้ชายคนนั้นหันมาทางผมพร้อมกับต่อยท้องผมอย่างรุนแรงจนผมซุดลงไปกองกับพื้นความเจ็บปวดแผ่ซ่านไปทั่วร่างกายผมเห็นเขายกเท้าขึ้นมาเล็งมาทางหัวของผมเสียงเหมือนอะไรบางอย่างแตกกระจายแต่ทำไมผมยังไม่รู้สึกเจ็บผมก็ค่อยๆลืมตาขึ้นเห็นร่างของตำรวจนั่นล้มลงกับพื้นเลือดนองเต็มพื้นและข้างหลังของเขาก็คือร่างกึ่งเปลือยของฮานะที่ถือค้อนในมือมันเปื้อนเลือดและก็ยังหยดลงพื้นอย่างต่อเนื่องฮานะยืนหอบหายใจแววตาของเธอเต็มไปด้วยความแข็งแกร่งด้วยความเจ็บปวดที่ผสมกันเธอเป็นคนช่วยพวกเราเธอไม่ยอมแพ้แม้แต่ในสถานการณ์ที่สิ้นหวังที่สุดฮานะรีบมัดร่างของตำรวจนั้นอยู่กับเสาอย่างแน่นหนาขณะที่เขายังหมดสติมือของเธอสั่นเล็กน้อยแต่เต็มไปด้วยความมุ่งมั่นที่จะไม่ปล่อยให้มันลุกขึ้นมาได้อีกพวกนายลืมสิ่งที่เห็นให้หมดนะฮานะพูดด้วยเสียงแผ่วเบาดวงหน้าแดงระเรื่อด้วยความอายขณะที่รีบใส่เสื้อผ้าของตัวเองอย่างลนลานจากนั้นเธอก็เดินมาหาพวกเราก่อนที่จะค่อยๆแก้มัดให้ผมกับโชตะฮานะไม่ปล่อยให้เวลาเสียเปล่าๆเธอแบ่งหน้าที่ให้ผมกับโชตะนายไปสำรวจดูว่าในนี้มีอาหารไหมไปหาอาวุธมาด้วยเราต้องเตรียมตัวให้พร้อมพวกเราทุกคนรีบออกสำรวจพื้นที่โดยรอบแต่สิ่งที่พวกเราพบคือความจริงอันน่าตกใจปืนนั้นมันไม่มีกระสุนเราถูกหลอกมาตลอดมันเป็นเพียงเครื่องมือที่เอาไว้ข่มขู่เท่านั้นและในห้องข้างๆมันมีอาหารกระป๋องและน้ำเพียงเล็กน้อยแต่ไม่มีอาวุธให้ใช้ป้องกันตัวได้เลยและเมื่อเรากลับมาเราตัดสินใจค้นตัวไอ้ตำรวจนั่นซะและสิ่งที่ค้นพบ
ยืนยันความสงสัยในตัวของพวกเราเจอบัตรตำรวจที่หน้าตาในบัตรนั้นมันไม่เหมือนมันเลยสักนิดมันไม่ใช่ตำรวจจริงๆความหวาดระแวงเริ่มก่อเกินในหัวใจพวกเราอีกครั้งหนึ่งที่นี่ไม่มีที่ไหนปลอดภัยอีกแล้วแล้วก็ไม่รู้ว่าเราจะไว้ใจใครได้บ้างอีกฮานะรีบวางแผนอย่างรวดเร็วเราจะพยายามเข้าไปหาเสบียงตามที่ต่างๆในเมืองแล้วถ้ามันโจมตีโรงเรียนแล้วก็สถานีตำรวจขนาดนี้ยังไงกองกำลังป้องกันตัวเองต้องกำลังเข้ามาช่วยเหลือเราแน่นอนเราจะตั้งป้อมรอที่นี่เธอหยุดหายใจเล็กน้อยก่อนที่จะพูดต่อเราจะเคลื่อนที่ในเฉพาะตอนกลางคืนที่นี่มันมีสีเดี๋ยวเราจะเอามาทาหน้าเพื่อพรางตัวผมกับโชตะฟังฮานะอธิบายวิธีแผนการในการพลางตัวอย่างตั้งใจเธอรู้เรื่องพวกนี้ได้ยังไงความคิดนั้นลอยเข้ามาในหัวผมเฮ้ยฮานะเด็กเรียนอย่างเธอไปรู้เรื่องพวกนี้มาจากไหนกันผมถามเธอด้วยความสงสัยปนทึ่งฮานะแลบลิ้นหยีตาอย่างขี้เล่นเด็กผู้หญิงน่ะมันก็ต้องมีความลับบ้างแหละเสียงหัวเราะแผ่วเบาผสมกับบรรยากาศอันตึงเครียดแต่มันก็ทำให้พวกเรารู้สึกอบอุ่นขึ้นมานิดนึงในสถานการณ์ที่ไม่อาจคาดเดาได้และทันใดนั้นเสียงหัวเราะเราก็ถูกตัดขาดด้วยเสียงหัวเราะเยาะเย้ยเบาๆจากมุมห้องไอ้ตำรวจปลอมนั่นมันฟื้นขึ้นมาดวงตาของมันเต็มด้วยความบ้าคลั่งไอ้พวกเด็กบ้าพวกแกจะแค่พากันไปตายแค่นั้นแหละในเมืองมันไม่เหลืออะไรอีกแล้วมันเต็มไปด้วยไอ้พวกนั้นแกไม่รอดหรอกเขาขู่พวกเราทันทีที่ได้สติกลับมาความโกรธมันพุ่งพล่านอยู่ในอกผมเดินไปเตะท้องของเขาเต็มแรงจนเขาไอออกมาเป็นเลือดอยู่นิ่งๆซะผมตะโกนออกมาอย่างโมโหแต่ไม่กี่วินาทีต่อมาไอ้ตำรวจปลอมนั่นมันกลับร้องออกมาด้วยความเจ็บปวดเลือดทะลักออกมาจากปากเขาก่อนที่จะมีเสียงกระซิบเล็กๆดังขึ้นมาจากคอของเขากลายพันธุ์และจู่ๆมือขนาดเล็กก็โผล่ออกมาจากปากของเขาดึงบางอย่างที่ดูเหมือนมนุษย์ตัวจิ๋วออกมาจากร่างที่อ่อนปวกเปียกทุกคนกรีดร้องด้วยความตกใจแล้วก็หวาดกลัวไอ้ตัวนั้นมันมีตาโตผิดธรรมชาติแล้วก็รอยสะแยะยิ้มที่ทำให้เลือดในกายผมเย็นเฉียบมันเริ่มเดินช้าๆมาทางพวกเราฮานะไม่รอช้าวิ่งเราต้องออกไปข้างนอกเดี๋ยวนี้เธอสั่งเสียงดังพวกเราทุกคนก็รีบวิ่งตามเธอออกไปอย่างไม่หันกลับมามองมันแปลกตรงที่ไอ้สิ่งนั้นมันไม่ได้รีบตามมามันเดินตามเรามาช้าๆเรากับว่ามันไม่รีบร้อนรอยยิ้มของมันยังคงติดอยู่บนใบหน้าอย่างน่าสยดสยองโชตะหันไปเห็นอะไรบางอย่างแล้วก็ตะโกนเฮ้ยพวกเรานั่นมันมอเตอร์ไซค์พ่วงกุญแจก็ยังเสียบอยู่พวกเราทุกคนวิ่งไปตามนิ้วของโชตะอย่างไม่ลังเลเมื่อพวกเราขึ้นไปบนมอเตอร์ไซค์เราก็เร่งเครื่องออกไปนอกเมืองทันทีสายลมเย็นๆปะทะหน้าแต่ภาพที่เห็นกลับทำให้หัวใจของเราหนักอึ้งมันคือความพินาศที่พบได้ทุกที่ศพเกลื่อนกลาดบางร่างอยู่ในสภาพซอมบี้บางร่างก็แค่นอนกองกันบนภูเขาเล็กๆพวกเราเริ่มรู้สึกสิ้นหวังมากขึ้นเรื่อยๆจนกระทั่งเราเจอภาพที่ทำให้หัวใจของเรายิ่งดำดิ่งลงกว่าเดิมมันคือซากรถถังของกองกำลังป้องกันตัวเองสภาพของมันยับเยินยังกระถูกระเบิดอย่างรุนแรงถ้ากองกำลังป้องกันตัวเองยังไม่รอดแล้วพวกเราจะมีความหวังอะไรฮานะพยายามเข้มแข็งเธอสูดลมหายใจเข้าลึกก่อนที่จะหันมามองพวกเราอย่ายอมแพ้นะเธอพูดด้วยน้ำเสียงอันหนักแน่นแต่ผมสังเกตเห็นดวงตาของเธอที่มีน้ำตาคลออยู่เธอพยายามปิดมันอย่างสุดความสามารถนั่นมันแค่รถถังคันเดียวถ้ามีรถถังอยู่ที่นี่แปลว่ากองกำลังป้องกันตัวเองต้องมีฐานอยู่ใกล้ๆตรงนี้แน่นอนฮานะตะกล่าวขึ้นพลางชี้นิ้วไปข้างหน้าพวกเรายังมีโอกาสรอดนะแต่ก่อนที่ความหวังจะเริ่มก่อตัวขึ้นพวกเรากลับต้องเผชิญหน้ากับสิ่งที่ทำให้หัวใจหล่นวูบอีกรอบหนึ่งภาพตรงหน้าของเราทุกคนมันเป็นภาพที่ทำให้เราทุกคนต้องกลืนน้ำลายอย่างยากลำบากซากของ F-35A คือเป็นรบที่ทันสมัยที่สุดของประเทศนอนกระจัดกระจายอยู่ข้างหน้าและมันไม่ได้มีเพียงลำเดียว
มันมีทั้งซากเฮลิคอปเตอร์รถหุ้มเกราะและรถถังมากมายยังกับว่านี่คือสุสานของกองทัพท่ามกลางบรรยากาศอันหนักอึ้งผมสังเกตเห็นเด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่ปรากฏตัวขึ้นเธอดูอายุไล่เลี่ยกับพวกเราสวมชุดสีขาวสะอาดสะอ้านเดินออกมาขวางทางรถมอเตอร์ไซค์ของพวกเราทำให้พวกเราต้องเบรกกระทันหันจนรถเสียหลักพลิกคว่ำผมกระเด็นออกจากตัวรถแรงกระแทกทำให้ผมต้องหอบหายใจหนักโชตะลุกขึ้นมาเต็มไปด้วยอารมณ์บ้าเอ้ยเธอเป็นบ้าอะไรของเธอน่ะแต่เขาก็ฉลาดพอที่จะหยุดตัวเองไม่ให้เดินเข้าไปหาไอ้สิ่งที่เขายังไม่แน่ใจว่าเป็นมนุษย์จริงๆหรือเปล่าเด็กหญิงเงยหน้าขึ้นดวงตาของเธอดำสนิทก่อนที่จะเผยรอยยิ้มที่ไม่ควรจะมีอยู่บนใบหน้าของมนุษย์เธอยื่นฝ่ามือออกไปทางโชตะก่อนที่จะพูดด้วยน้ำเสียงอันเรียบเฉยกลายพันธุ์ทันใดนั้นช่องว่างทรงกลมก็ปรากฏตัวขึ้นกลางตัวของโชตะอ้าวเสียงของโชตะร้องด้วยความเจ็บปวดช่องว่างนั้นขยายออกอย่างรวดเร็วร่างของเขาถูกดูดเข้าไปช้าๆแต่เสียงร้องนั้นก็อยู่ได้ไม่นานเพราะทันทีที่ช่องว่างนั้นหายไปร่างของโชตะก็หายไปด้วยยังกับว่าเขาถูกย้ายไปในอีกมิติหนึ่งโชตะผมกรีดร้องสุดเสียงพยายามวิ่งเข้าไปคว้าแขนเพื่อนของผมกลับมาแต่มันก็สายไปแล้วฮานะคว้าแขนผมดึงตัวผมออกมาพร้อมกับตะโกนเซโตะวิ่งมันสายไปแล้วขณะที่เราหนีเด็กหญิงปริศนาไม่ได้ตามมาเธอเพียงแค่มองมาทางผมพร้อมกับรอยยิ้มที่ยังติดอยู่บนใบหน้าของเธอและมันเป็นรอยยิ้มที่ผมไม่มีวันลืมเราวิ่งไม่รู้ทิศทางหนีไปให้ไกลที่สุดเท่าที่ทำได้ร่างกายเริ่มอ่อนล้าแต่จิตใจของผมมันล้ายิ่งกว่าผมพยายามประคองตัวเองไม่ให้ล้มลงแต่หัวใจมันเหมือนถูกฉีกเป็นชิ้นๆโชตะแกตายไปจริงๆแล้วใช่ไหมเนี่ยผมพึมพำกับตัวเองน้ำเสียงสั่นเครือความรู้สึกหมดอะไรตายอยากถาโถมเข้ามาจนผมแทบยืนไม่ไหวเสียงฝ่ามือกระทบแก้มดังขึ้นฮานะตบหน้าผมอย่างแรงจนผมหันไปตามแรงตบนายคิดว่านายเสียใจเป็นคนเดียวหรือไงฮานะตะโกนลั่นน้ำเสียงเต็มไปด้วยความเจ็บปวดผมชะงักก่อนที่ร่างกายจะทรุดลงผมคุกเข่าต่อหน้าเธอแล้วก็โอบกอดเธอแน่นเสียงสะอื้นดังออกมาอย่างห้ามไม่อยู่ฮานะที่ตอนแรกดูตกใจที่จู่ๆผมก็เข้ามากอดเธอแต่เมื่อเห็นสภาพของผมเธอก็ไม่ได้ผลักไสอะไรเธอถอนหายใจเบาๆก่อนจะกอดตอบพลางลูบหลังผมเบาๆเราต้องรอดนายต้องอยู่ต่อไปให้ได้นะเซโตะพวกเราต้องรอดผมพยายามพูดขอบคุณฮานะทั้งเสียงสะอื้นของตัวเองแต่ทันใดนั้นความเงียบที่ไม่ควรเกิดขึ้นก็คลืบคลานเข้ามาฮานะเงียบไปดวงตาของเธอเบิกกว้างอย่างหวาดกลัวและเสียงหนึ่งก็ดังขึ้นจากข้างหลังของผมกลายพันธุ์เด็กผู้หญิงคนนั้นคนที่เพิ่งฆ่าโชตะไปเมื่อสักครู่เธอปรากฏตัวมาจากตรงไหนก็ไม่รู้และตอนนี้เธอยืนอยู่ด้านหลังของพวกเรามือของเธอยื่นออกมาอีกครั้งหนึ่งรอยยิ้มอันน่าขนลุกยังคงติดอยู่บนหน้าของเธอและแล้วช่องว่างสีดำก็ปรากฏตัวขึ้นกลางตัวของฮานะไม่นะผมผงะถอยหลังฮานะกรีดร้องอย่างเจ็บปวดช่องว่างนั้นมันขยายออกเรื่อยๆร่างของเธอเริ่มสั่นไหวก่อนที่ร่างของเธอจะค่อยๆหายไปและถูกกลืนไปผมอยากช่วยเธออยากดึงเธอออกมาแต่ร่างกายของผมมันไม่ขยับผมหันหลังแล้วก็เริ่มวิ่งหนีออกไปโดยไม่กล้าแม้แต่จะหันกลับมามองเสียงกรีดร้องสุดท้ายของฮานะยังคงดังก้องอยู่ในหัวผมแม้ว่าผมจะวิ่งออกไปไกลแค่ไหนแล้วก็ตามผมวิ่งมาอย่างไร้จุดหมายหัวใจของผมเต้นรัวในอกความหวาดกลัวความสิ้นหวังก่อกินสติทุกอย่างของผมไม่รู้ว่าผมต้องไปที่ไหนผมไม่รู้ว่าผมจะรอดได้ยังไงแต่ขาของผมก็ยังคงพาผมให้วิ่งไปข้างหน้าด้วยสัญชาตญาณแต่แล้วผมก็หยุดกระทันหันเมื่อผมพบว่าตอนนี้ผมถูกล้อม
ด้วยฝูงซอมบี้จากทุกทิศทางดวงตาที่กลวงโบของพวกมันจับจ้องผมร่างกายที่เน่าเฟะค่อยๆก้าวเข้ามาบ้าชิบผมหอบหายใจมองซ้ายขวาหาทางหนีแต่ก็ไม่มีทางไหนที่ไปได้อีกแล้วสายตาของผมเหลือบไปเห็นปืนไรเฟิลที่ตกอยู่ใกล้ๆผมรีบคว้ามันขึ้นมาเช็คกระสุนให้แน่ใจก่อนจะยกขึ้นเล็งที่ซอมบี้ตัวที่ใกล้ที่สุดแล้วผมก็เหนี่ยวไกเสียงปืนนั้นดังสนั่นหัวของซอมบี้กระจุยแต่พวกมันก็ยังคงเดินมาข้างหน้าอย่างไม่หยุดยัง้งผมยิงออกไปอีกนัดแต่มันก็ไม่ส่งผลอะไรกับพวกมันเลยพวกมันยังคงพุ่งเข้ามาหาผมจากทุกทิศทางบ้าเอ้ยมันต้องได้ผลสิวะผมกัดฟันแน่นกระสุนเริ่มหมดลงมือของผมสั่นไปหมดผมรู้ดีว่าถ้าผมไม่หนีตอนนี้มันอาจจะเป็นจุดจบของผมก็ได้หรือบางทีตายตอนนี้มันก็อาจจะไม่แย่ในขณะที่ผมกำลังหมดอะไรตายอยากทันใดนั้นเสียงปืนอีกกระบอกก็ดังขึ้นจากด้านข้างผมเห็นเส้นกระสุนพุ่งไปใส่ซอมบี้รอบตัวร่างเน่าเฟะของพวกมันกระเด็นไปคนละทิศคนละทางผมหันไปมองต้นเสียงยังไม่อยากเชื่อมีทหารหญิงต่างชาติในชุดเกราะยุทธวิธีกำลังยิงปืนใส่พวกมันด้วยความชำนาญสีหน้าของเธอเย็นชาและเต็มไปด้วยความมุ่งมั่นมาทางนี้เร็วเธอตะโกนสั่งผมไม่ลังเลรีบพุ่งตัวไปตามเธอขณะที่เธอคอยยิงเปิดทางให้เธอพาผมวิ่งฝ่ากลุ่มซอมบี้ไปตามซอยแคบๆท่ามกลางเสียงกรีดร้องของพวกมันที่กำลังไล่ตามเรามาเรื่อยๆไม่นานนักเธอก็พาผมมาถึงบังเกอร์เก่าที่ซ่อนตัวอยู่ใต้ดินเธอเปิดประตูเหล็กหนักๆออกแล้วก็ดึงผมเข้าไปก่อนที่มันจะปิดลงอย่างรวดเร็วผมหอบหายใจหนักล้มตัวลงกับพื้นอย่างหมดแรงเธอยืนมองผมอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะพูดขึ้นว่าเธอโชคดีนะที่รอดมาได้ข้างบนนั้นน่ะมันบ้ามากผมพยายามตั้งสติพลางมองไปที่เธออย่างประหลาดใจคุณคุณพูดภาษาญี่ปุ่นได้คล่องมากเธอยิ้มบางๆก่อนที่จะตอบว่าฉันชื่อแอลลี่ฉันมาสืบเรื่องประหลาดที่เกิดขึ้นในญี่ปุ่นและตอนเนี้ยก็ดันมาติดอยู่ที่นี่ตอนที่ทุกอย่างเกิดเรื่องขึ้นพอดีเธอหันมามองผมอีกครั้งหนึ่งดวงตาของเธอดูจริงจังมีคนอื่นรอดชีวิตไหมคำถามนั้นทำให้ผมตัวแข็งทื่อความรู้สึกทั้งหมดถาโถมเข้ามาจนกลั้นไม่ไหวผมปล่อยโฮออกมาอย่างหมดแรงนึกถึงโชตะฮานะอายะและทุกคนที่ผมพยายามช่วยแต่ล้มเหลวเอลลี่ไม่พูดอะไรเธอเดินเข้ามาหาก่อนจะดึงผมเข้าไปกอดแน่นความอบอุ่นจากตัวเธอทำให้ผมรู้สึกเหมือนได้รับการปลอบโยนผมหายใจสะอื้นกำมือแน่นพยายามเรียกสติกลับมาแต่ไม่นานก็เหมือนมีเสียงอะไรบางอย่างดังขึ้นจากมุมห้องมันเป็นภาษาที่ผมไม่เข้าใจแอลลี่ถอนหายใจแล้วก็ปล่อยผมก่อนที่จะหันไปมองหน้าเจ้าของเสียงแดเนียลเลิกกวนสักทีชายร่างใหญ่เดินออกมาจากมุมมืดผิวสีเข้มดวงตาคมกริบเขาดูแข็งแกร่งและก็ดูเหมือนจะเป็นทหารเหมือนกันนี่คือแดเนียลคู่หูของฉันเรามาสืบเรื่องนี้ด้วยกันแต่สุดท้ายพวกเราทุกคนก็มาติดอยู่ที่นี่แอลลี่แนะนำแดเนียลบ่นอะไรบางอย่างผมก็ไม่ค่อยเข้าใจแต่ผมรู้ว่าตอนนี้เหมือนทั้งสองคนนี้เริ่มจะทะเลาะกันแล้วแอลลี่เหลือบมามองผมด้วยสีหน้าตื่นๆเธอถอนหายใจแล้วก็ยิ้มให้เดี๋ยวอย่าตกใจไปนี่มันเรื่องปกติสำหรับฉันแล้วก็แดเนียลเราทะเลาะกันตลอดอย่างนี้นี่แหละแดเนียลเหลือบมามองผมก่อนจะยิ้มบางๆเป็นการยืนยันแม้ว่าผมจะยังรู้สึกหวาดกลัวกับสิ่งที่เกิดขึ้นแต่ผมก็เริ่มรู้แล้วว่าอย่างน้อยผมก็ไม่ได้อยู่ตัวคนเดียวอีกแล้วแอลลี่หยิบกระเป๋าเสบียงออกมาเปิดขวดน้ำแล้วก็ยื่นให้ผมรับมันอย่างรวดเร็วแล้วก็กระดกดื่มโดยไม่สนใจมารยาทเธอยื่นอาหารกระป๋องมาให้ผมก็กินอย่างตะกะตะกรามรู้สึกเหมือนเพิ่งรู้ตัวว่าหิวโหยแค่ไหนแอลลี่กับแดเนียลมองผมเงียบๆพวกเขาไม่ได้พูดอะไรเหมือนเข้าใจดีว่าผมเพิ่งผ่านอะไรมาพอกินข้าวเสร็จเธอก็พาผมไปห้องพักเล็กๆที่อยู่ด้านในสุดของบังเกอร์พักผ่อนซะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยคุยกันเธอพูดก่อนจะปิดประตู ผมล้มตัวลงบนเตียงแข็งๆไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะความเหนื่อยหรือเพราะความปลอดภัยที่เพิ่งได้รับแต่ผมหลับลงเลยทันทีกลางดึกผมสะดุ้งตื่นเพราะเสียงกรีดร้องบางอย่างดังมาจากด้านนอกบังเกอร์มันไม่ได้เป็นเสียงมนุษย์แต่มันเป็นเสียงแหลมสูงและบิดเบี้ยวเหมือนเสียงเหล็กเสียดสีกันก่อนที่ผมจะได้สติมือของแอลลี่ก็คว้าไหล่ผมอย่างแรงเซโตะตื่นเดี๋ยวนี้เธอกระซิบเสียงเครียดมันเกิดอะไรขึ้นครับผมทำเสียงแหบพร่าแต่ก่อนที่เธอจะตอบเสียงกระแทกหนักๆมันก็ดังเข้ามาจากทางเข้าผมมาเจอเราแล้วเสียงของแดเนียลดังขึ้นเขาไม่ได้ดูตกใจแต่สีหน้าของเขาเรียบเฉยอย่างกับมืออาชีพผมหันไปมองหน้าจอมอนิเตอร์เล็กๆบนผนังมันเป็นกล้องวงจรปิดที่ติดไว้นอกบังเกอร์แต่สิ่งที่ผมเห็นมันทำให้ผมขนลุกซอมบี้มันไม่ได้เดินมาแค่เป็นฝูงแต่ตอนนี้เราโดนพวกมันล้อมแล้วพวกมันเคลื่อนที่เป็นกลุ่มอย่างกับสัตว์นักล่าชิบหายละผมพึมพำแดเนียลสับปืนกลขึ้นประจำตำแหน่งช่องยิงของเขาการยิงของเขาค่อนข้างแม่นฉันคิดว่าประตูมันอยู่ได้อีกไม่เกิน5 นาทีนะแดเนียลพูดขึ้นเสียงกระแทกประตูหนักขึ้นตอนนี้เสียงกระแทกประตูมันหนักขึ้นมันกระแทกซ้ำๆผมเริ่มเห็นรอยร้าวเล็กๆที่ปรากฏขึ้นบนเหล็กหนานี่มันไม่ใช่แค่ซอมบี้แล้วพวกมันพัฒนาการขึ้นเอลลี่บ่นพึมพำสีหน้าของเธอดูเคร่งเครียดเสียงปืนของแดเนียลดังขึ้นแล้วก็ดังอีกผมหันไปมองเขาแล้วก็เห็นเขายิงอะไรบางอย่างที่มันมาจากทางช่องแอร์เหมือนตอนนี้ซอมบี้มาเริ่มไต่ผนังแล้วก็ปีนเข้ามาในทางช่องแอร์อากาศแล้วออกไปเดี๋ยวนี้แอลลี่ดึงแขนผมเราวิ่งไปยังประตูฉุกเฉินแดเนียลวิ่งตามหลังมาแต่ก่อนที่เราจะทันหันออกไปซอมบี้ตัวหนึ่งมันก็พุ่งเข้ามาทางช่องระบายอากาศอีกหลบไปแอลลี่ตะโกนขณะที่เธอพุ่งเอามีดแทงทะลุขมับมันอย่างรวดเร็วเลือดสีดำกระเซ็นเต็มเสื้อของเธอผมได้แต่อึ้งกับสิ่งที่เกิดอยู่ตรงหน้าโดยไม่มีเวลาคิดประตูบังเกอร์ถูกพังเข้ามาซอมบี้พลกรูกันเข้ามาในห้องมันไม่ได้มาแค่ตัว2 ตัวแต่มันมาเป็นฝูงเดนนิลโยนระเบิดแฟลชเข้าไปก่อนที่จะใช้จังหวะยิงถล่มยิงที่หัวหน้าฝูงมันส่งเสียงร้องก่อนที่ร่างมันจะกระตุกสั่นๆซอมบี้บางตัวดูชะงักไปครู่หนึ่งก่อนที่มันจะพุ่งเข้ามาใหม่ตอนนี้แหละออกไปเร็วแอลลี่ผลักผมออกไปทางประตูเธอหันกลับไปยิงปิดทางก่อนที่จะตามออกมาพวกเราวิ่งหนีไปตามอุโมงค์เสียงฝีเท้าของซอมบี้ดังก้องอยู่ด้านหลังครั้งนี้พวกมันไม่น่าจะยอมปล่อยเราไปง่ายๆและทันทีที่เรามาถึงทางออกแดเนียลก็หยิบระเบิดออกมาอีกลูกแต่ครั้งนี้มันไม่ใช่ระเบิดธรรมดามันเป็นระเบิดนาปลามเราจะระเบิดเผาพวกแม่งมันให้หมดแดเนียลคำรามก่อนที่จะโยนระเบิดเข้าไปแล้วก็ปิดประตูเหล็กทันทีที่เปลวไฟท่วมอุโมงค์เสียงกรีดร้องของพวกมันก็ดังขึ้นแต่ดูจะไม่มีใครสนใจเราหอบหนักแต่เราก็รู้ว่าเราแค่รอดมาแค่ครั้งนี้เท่านั้นพวกมันยังคงพัฒนาขึ้นเรื่อยๆแดเนียลนำไปทางซากปรักหักพังเขาค้นหารถที่ยังพอใช้งานได้และหลังจากพยายามอยู่นานเขาก็พบรถกระบะคันหนึ่งที่ดูเหมือนจะใช้งานได้เขาได้เปิดฝากระโปรงต่อสายตรงแล้วก็สตาร์ทเครื่องยนต์มันทำงานได้เลยแหละขึ้นมาเร็วเรามีเวลาไม่มากแล้วเขาตะโกนผมกับแอลลี่รีบกระโดดขึ้นรถแดเนียลก็เหยียบคันเร่งเอาไว้ทันทีรถกระบะขับผ่านเมืองที่ยับเยินฝุ่นตลบไปทั่วขณะที่ขับรถออกแอลลี่เริ่มเล่าเรื่องราวที่ทำให้ผมต้องขมวดคิ้วหลายเดือนก่อนฉันกับแดเนียลมีภารกิจอยู่ที่ยุโรปตะวันออกนั่นเป็นครั้งแรกที่เราเจอพวกมันเราเจอซอมบี้ตัวแรกที่นั่นตอนนั้นมันไม่เหมือนตอนนี้ดูเหมือนพวกมันจะพัฒนาเร็วขึ้นมากเธอหยุดอยู่ครู่หนึ่งเรากับว่านึกถึงอะไรบางอย่างก่อนที่จะพูดต่อความสามารถของพวกมันมีหลากหลายมากแต่ที่เรารู้แน่ๆคือแต่ละตัวมันจะมีหัวหน้าฝูงคอยควบคุมซอมบี้ตัวอื่นอยู่มันเป็นเหมือนศูนย์บัญชาการของพวกมัน
ถ้าจัดการหัวหน้าฝูงได้ตัวอื่นก็จะสลายตัวผมฟังอย่างตั้งใจหัวใจเต้นรัวหัวหน้าฝูงเหรอผมว่าผมเคยเห็นมันนะแต่ว่าแต่พวกเราจะไปไหนกันเลยครับเรากำลังมุ่งหน้าไปฐานทัพลับของสหรัฐไม่ไกลจากที่นี่และนั่นอาจจะเป็นที่เดียวที่ยังปลอดภัยอยู่แอลลี่ตอบเราขับรถมาอีกพักใหญ่เส้นทางเต็มไปด้วยซากรถปรักหักพังและซากศพที่กองระเกะระกะผมพยายามไม่มองแต่กลิ่นคาวเลือดที่ลอยอยู่ในอากาศมันทำให้ผมแทบต้องกั้นหายใจไม่นานนักเราก็มาถึงสถานที่ที่ควรจะเป็นฐานทัพลับของสหรัฐแต่ทันทีที่เราเห็นภาพตรงหน้าหัวใจพวกเราทุกคนก็ตกวูบทุกอย่างมันถูกโจมตีอย่างย่อยยับอาคารที่ควรจะเป็นศูนย์บัญชาการพังถล่มเมื่อถูกทำลายและถูกถล่มจากอะไรบางอย่างรถหุ้มเกราะเฮลิคอปเตอร์ที่ควรจะจอดอยู่ในสภาพพร้อมใช้ตอนนี้มันก็จอดอยู่แค่มันอยู่ในสภาพเศษเหล็กดูเหมือนที่นี่เพิ่งผ่านสงครามกับสัตว์ประหลาดขนาดยักษ์มาไม่นานพระเจ้าแดเนียลพึมพำขณะค่อยๆจอดรถแอลลี่กำหมัดแน่นเธอมองพร่ำตรงหน้าด้วยสายตานิ่งสงบแต่ผมรู้ว่าเธอกำลังคิดอะไรอยู่มันไม่ใช่แค่พวกเราสินะผมพูดเบาๆมันมีอะไรบางอย่างที่ใหญ่กว่าซอมบี้อยู่ข้างหน้าและตอนนี้ผมว่าที่นี่มันดูไม่ปลอดภัยอีกแล้วทันใดนั้นเสียงเครื่องยนต์คำรามก้องเหนือศีรษะเครื่องบินรบบินต่ำผ่านไปอย่างรวดเร็วตามมาด้วยเสียงยิงจรวดที่ดังสนั่นออกมาทุกคนมอบเร็วแอลลี่ตะโกนสุดเสียงผมหันไปมองตามวิถีจรวดมันพุ่งตรงไปยังเงายักษ์ขนาดมหึมาในซากเมืองเจ้าน้ำมันระเบิดไฮโดรเจนเธอตะโกนขณะรีบกดหัวผมให้หมอบลงกับพื้นและไม่กี่วินาทีต่อมาแรงระเบิดมหาศาลมันก็ทำให้พื้นดินสั่นสะเทือนรถกระบะที่เรานั่งมาพลิกคว่ำลอยไปตามแรงระเบิดผมกระแทกกับพื้นจนแทบหมดอากาศหายใจเสียงก้องในหูดังต่อเนื่องก่อนที่ผมจะลืมตาขึ้นเห็นฝุ่นตลบไปทั่วและสิ่งที่ทำให้เราขนลุกก็คือไอ้เป้าหมายของจรวดนั้นมันยังยืนอยู่ไกลออกไปเราเห็นร่างของบางสิ่งบางอย่างที่ใหญ่โตจนน่าหวาดกลัวเงาของมันบดบังอาคารที่เหลืออยู่และความสูงของมันมากกว่าสิ่งใดที่ผมเคยเห็นร่างของมันเคลื่อนไหวช้าๆเราก็ไม่ได้รู้สึกถึงแรงระเบิดเมื่อสักครู่เลยและทันใดนั้นมันก็แผ่บางสิ่งออกมาฝูงปีศาจตัวเล็กที่บินได้กระจายออกไปทั่วท้องฟ้าเสียงเครื่องบินรบที่บินอื้ออึงเมื่อสักครู่มันเริ่มเงียบลงทีละลำเสียงปืนกลที่ยิงจากทางบนฟ้าที่เคยดังไม่หยุดแต่ตอนนี้มันก็เริ่มเงียบหายไม่กี่นาทีเครื่องบินรบทั้งหมดมันก็หายไปในความมืดเราต้องไปหาที่หลบซ่อนแอลลี่ดึงผมขึ้นขณะที่แดเนียลกำลังพยายามพลิกรถกลับมาแต่ตอนนี้ผมว่าเราไม่น่าใช้มันได้แล้วพวกเราวิ่งไปยังบังเกอร์ร้างใกล้ๆซ่อนตัวอยู่ในเงามืดหัวใจเต้นรัวถ้ากองทัพสหรัฐยังต่อกรพวกมันไม่ได้แอลลี่บ่นพึมพำเสียงของเธอสั่นเล็กน้อยมันก็อาจจะถึงจุดจบของโลกจริงๆแล้วใช่ไหมแดเนียลพูดต่อให้จบไม่มีใครพูดอะไรทุกอย่างเงียบงันผมหายใจลึกพยายามเรียกสติกลับมาเราต้องออกไปจากที่นี่แอลลี่พูดก่อนที่จะหันไปหาแดเนียลไปหารถใหม่มาเราต้องรีบออกจากเมืองนี้ก่อนที่มันจะกลายเป็นนรกยิ่งกว่านี้เราค้นหารถคันใหม่รถกระบะอีกคันที่ยังสตาร์ทติดเรารีบขึ้นรถเหยียบคันเร่งเอาไว้ทันทีพวกเราขับข้ามสะพานข้ามแม่น้ำที่เมืองอันพันยับเยินไว้เบื้องหลังผมหายใจเฮือกใหญ่คิดว่าเราน่าจะรอดแล้วแต่เสียงกรีดร้องแหลมสูงมันก็ดังขึ้นพร้อมกับร่างปีศาจที่พุ่งเข้ามาโจมตีเรารถพวกเราเสียหลักเสียงกระสุนดังระงมแอลลี่กับแดเนียลยิงสวนออกไปแต่พวกมันมีมากเกินไปผมพยายามเหนี่ยวไกปืนแต่มือของผมมันสั่นเกินไปจนยิงไม่โดนแล้วทุกอย่างมันก็เกิดขึ้นเร็วมากแรงกระแทกกับบางสิ่งมันทำให้รถพลิกคว่
ผมถูกเหวี่ยงออกไปนอกตัวรถร่างของผมลอยอยู่กลางอากาศก่อนที่จะร่วงลงกระแทกกับราวสะพานเซโตะแอลลี่ตะโกนเต็มเสียงผมเอื้อมมือออกมาหวังว่าจะคว้าอะไรบางอย่างแต่มันก็ไม่ทันร่างของผมร่วงลงจากสะพานกระแทกกับผิวน้ำเย็นเฉียบก่อนที่กระแสน้ำเชี่ยวกรากจะพัดร่างผมไหลไปตามแม่น้ำเสียงของแอลลี่และแดเนียลค่อยๆจางหายไปผมพยายามดิ้นรนแต่แรงน้ำมันรุนแรงเกินไปโลกของผมมันค่อยๆมืดลงพร้อมกับสติที่กำลังวูบไปผมสะดุ้งเฮือกขึ้นมาจากน้ำสำลักอากาศอย่างรุนแรงก่อนที่จะไอออกมาน้ำที่เย็นเฉียบทำให้ร่างกายของผมสั่นสะท้านแต่ผมไม่มีเวลามาสนใจความหนาวผมต้องหนีผมพยายามปีนขึ้นฝั่งร่างกายอ่อนแอแต่สัญชาตญาณมันบอกให้ผมเคลื่อนไหวผมก้าวเท้าเข้าไปในป่าอย่างไร้ทิศทางผมรู้แค่ว่าผมต้องหนีออกมาจากที่นี่แต่ทันใดนั้นที่ผมก้าวลึกเข้าไปในป่ามันก็มีเสียงกระซิบที่น่าสะพรึงกลัวมันจากทุกทิศทางกลายพันธุ์มันเป็นเสียงเดียวกันที่ดังมาจากทางหลายทิศเรากับฝูงสัตว์ที่กำลังซุ่มมองผมจากเงามืดผมหยุดนิ่งร่างกายแข็งค้างความหวาดกลัวท่วมท้นจนหายใจแทบไม่ออกผมเงยหน้าขึ้นไปมองบนฟ้าลมหายใจขาดห่วงเมื่อได้เห็นมันเป็นดวงตาขนาดมหึมากำลังจ้องผมกลับมาและสิ่งที่ผมกลัวมันไม่ใช่แค่ดวงตาแต่ว่ามันเป็นอะไรบางอย่างที่เกินความเข้าใจร่างของผมเริ่มสั่นสะท้านความหนาวเย็นก่อกินเข้าไปจนถึงกระดูกไขสันหลังสติของผมค่อยๆหายจางไปทีละนิดและเสียงสุดท้ายที่ออกจากปากผมโดยที่ผมก็ไม่รู้ว่ามันออกมาได้ยังไงคือกลายพันธุ์